โอ้คุณเพื่อนขาอยากให้ลองจังเลยมันแซ่บอีหลีหรอเด้อเพื่อนๆมาจ้ามาเด้อมาเด้อหอยหอยเราทำความสะอาดอย่างดีนะคะเพื่อนหอยคมค่ะแช่น้ำข้ามวันข้ามคืนกันเลยทีเดียวให้มันคลายกวดคลายทรายออกมาค่ะแล้วก็ใช้สากค่ะวนเพื่อให้เปลือกเขาสะอาดค่ะเก็บใบชะพลูกันค่ะเพื่อนๆวันนี้เบียร์เบญจาจะแกงหอยขมนะคะซื้อมาล้างน้ำแช่น้ำไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วค่ะวันนี้เราก็จะไปเก็บใบชะพลูค่ะวันนั้นที่มาเผาถ่านแล้วมันงามค่ะวันนี้จะดูสิว่าเขาถางออกยังเป็นพื้นที่หลังบ้านค่ะอุ้ยเห็นไหมคะยังงามดูสิคะเขาถางจนชะพลูเหี่ยวไปหมดเลยก็ถ้าเด็ดไปได้นะนี่มันก็ยังมีเหลือมันงามอยู่เห็นไหมคะใส่หน่อยเดี๋ยวก็อร่อยค่ะแต่ใบมันงามหูวันนั้นเป็นป่าๆเลยค่ะเพื่อนวันนี้ก็เหลือประมาณนี้ค่ะนี่ค่ะใบชะพลูโอ้ตอนนั้นที่เขายังไม่ได้รื้อเอาฟืนอ่ะมันงามมากเลยค่ะเดี๋ยวมันก็ขึ้นอีกถ้าเราไม่ทำอะไรมันนี่ค่ะใบชะพลูเพื่อนนี่นะคะเพื่อนเอากะทิกับพริกแกงผัดรวมกันค่ะกะทิผัดรวมกันให้พริกแกงเราหอมๆก่อนนะคะแล้วเราจะใส่กะทิลงไปอีกค่ะเพื่อนเชฟกระทะดำค่ะวิธีเรียบเรียจาทาแกงหอยขมค่ะเพื่อนหอยขมเราก็ตัดตูดมาเรียบร้อยแล้วนะคะไม่ได้ตัดให้ดูค่ะเพราะมันโหดมากค่ะ นะคะเราจะผัดพริกแกงให้หอมนะคะเพื่อนอันนี้เรียบเรียจาใช้มืออีกข้างนึงถือค่ะพอพริกแกงหอมแล้วนะคะเพื่อนเราจะใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะกะทิที่เหลือวันนี้ใช้กะทิเป็นกล่องเลยค่ะกะทิอร่อยจะได้เน้นความสะดวกสบายนิดหน่อยนะคะเพื่อนงูคั้นงูขูดมันก็เหนื่อยค่ะเพื่อนสมัยนี้กะทิอร่อยดีนะคะเติมน้ำลงไปด้วยนะคะเติมน้ำลงไปเราจะได้สดน้ำด้วยนะคะเพื่อนแกงหอยเบียร์เบญจาวันนี้เบียร์เบญจาไม่ใส่ข้าวคั่วค่ะแกงหอยของเบียร์เบญจาเดี๋ยวเราจะมาปรุงรสง่ายๆค่ะเพื่อนแค่รสดีกับผงนัวค่ะใส่เยอะแซ่บเยอะใส่น้อยแซ่บน้อยค่ะฝีมือไม่ต้องชูรสหนักหน่อยก็อร่อยเองค่ะเพื่อนค่ะไปค่ะเดี๋ยวรอให้เดือดสักพักนะคะเราจะปรุงรสด้วยรสดีกับผงชูรสค่ะแล้วก็เอาน้ำปลาใส่ด้วยก็ได้นะคะเดี๋ยวรสเดินผัดใส่ผงชูรสใส่ที่ไหนใส่ที่ไหนรสอะไรค่ะรสอะไรค่ะก็อะไรดีดีชูรสดีค่ะแล้วก็รสชาติเป็นยังไงน้ำปลาชูรสน้ำปลาเอาที่ทำไม่ใส่เนี่ยนะคะใส่ไปต้องตัดหอยลงไปสักพักนะคะเรารอให้น้ำแกงเดือดแล้วเราจะใส่ใบชะพลูลงไปค่ะแล้วคุนๆแล้วก็ให้น้ำแกงเดือดสักพักนึงแล้วก็เสร็จเป็นพิธีเราจะไปพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะเพื่อนเดือดแล้วนะคะแล้วก็ใส่ใบชะพลูต่อเลยค่ะเพื่อนมาค่ะเพื่อนๆสุกแล้วนะคะเห็นสีสันไม่จัดจ้านอย่างนี้จะเผ็ดนะคะเพื่อนเพราะว่าพริกแกงเขาตำมาใหม่ๆค่ะที่เผ็ดมากค่ะแค่นี้ก็จะโดนด่าแล้วค่ะเพราะว่าทำกับข้าวทีไรเผ็ดทุกทีแม่ด่าทุกทีวันนี้ก็ว่าซอฟๆแล้วนะคะพริกแกงเห็นไหมสีสันไม่ได้จัดจ้านแต่ก็เผ็ดอยู่เหมือนกันแต่ก็กินกับข้าวคงไม่โดนด่านะคะเพื่อนไปค่ะเดี๋ยวไปกินข้าวกันปิดแก๊สละค่ะเพื่อนเพื่อนคะมืดหน่อยขออภัยนะคะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบียร์เบญจานะคะ FC ทุกคน
วันนี้เบียร์เบญจาก็มากินข้าวแกงหอยค่ะแต่เริ่มแรกใช้ขนมจีนกินก่อนนะคะมาค่ะขออนุญาตใช้มือค่ะดูดง่ายค่ะเพื่อนละเอียดสุดๆเลยค่ะเพื่อนอร่อยฮะค่ะเพื่อนแซ่บดีเหรอร่อยแซ่บครับเพื่อนกินข้าวกับมือต้องมีน้ำจุ่มตลอดนะครับเพื่อนอร่อยเลิศค่ะเพื่อนมาค่ะอร่อยสุดเลยสุดแล้วค่ะหน่อยขออภัยนะคะเพื่อนๆมันวันนี้ไม่ได้เปิดไฟกล้องค่ะนี่ค่ะอะไรก็ไม่อร่อยเท่าแกงกินเองนะคะเพื่อนมาต่ออีกรอบค่ะขนมจีนกินหมดคนเดียวก็สุดยอดค่ะเพื่อนโหโอ้โหนี่ค่ะขนมจีนครึ่งโลขอน้ำแกงก่อนนะคะน้ำแกงหอยค่ะเพื่อนแซ่บค่ะแกงหอยน้ำยำนี่ค่ะเพื่อนขนมจีนราดน้ำแกงหอยขมค่ะตอนนี้แกงหอยขมกินขนมจีนโอ้โหเพื่อนๆขาอยากให้ลองจังเลยมันแซ่บอีหลีหรอเด้อเพื่อนๆมาจ้ามาเด้อมาเด้อหอยหอยเราทำความสะอาดอย่างดีนะคะเพื่อนหอยขมค่ะแช่น้ำข้ามวันข้ามคืนกันเลยทีเดียวให้มันคลายกวดคลายทรายออกมาค่ะแล้วก็ใช้สากค่ะวนเพื่อให้เปลือกเขาสะอาดค่ะอ
ลุกๆหน่อยขออภัยนะคะเพื่อนเหมือนหน่อยขออภัยค่ะฝนมันนองเนาะแซ่บค่ะเพื่อนบัดทำเพื่อน มือทำเพื่อนอยู่ในบ้านแล้วค่ะเวลานี้ก็เย็นแล้วนะฮะแต่มืดตอนนี้หน้าสดกันเลยทีเดียวนะคะเพื่อนซกมกก็ขอไปนะคะเพื่อนนะคะขนมจีนกับน้ำแกงหอยค่ะกินครึ่งโลกินคนเดียวเบิดแกงหอมหอมแกงใหม่ลอยเลยค่ะเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนมันจะขอไปดูดหอยแบบมุมมามุมมามของเพื่อนมันจะก่อนนะครับเพื่อนยิ่งดูแล้วยิ่งซกมกยกใหญ่เลยครับเพื่อนเดี๋ยวมันจะไปค่ะเดี๋ยวมันจะขอบ๊ายบายไปแบบมืดๆอย่างนี้นะคะเพื่อนถ่ายคลิปออกมาไม่ดีก็ขออภัยนะคะนี่คือวิธีของเบียร์เบนจาค่ะบ้านๆค่ะไม่ได้แต่งอะไรเวิร์นเวอร์ค่ะก็คือว่าธรรมดาค่ะบ้านๆ นะคะถ้าชอบก็กดไลค์ใช่กดเลิฟไม่ใช่ค่ะอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เบียร์เบนจาด้วยนะคะขอบคุณค่ะวันนี้เบียร์เบนจาบ๊ายบายนะคะบ๊ายบายค่ะอร่อยค่ะ